สำหรับคาเฟ่ลับตึกเก่าในกรุงเทพมหานครของเราที่นี่เนี่ยปัจจุบันนี้เรายังคงสภาพตึกในยุคนั้นที่เป็นสถาปัตยกรรมวิกตอเรียคลาสสิกที่นี่คือฮงเซียงกงพอเห็นตรงนี้คือทุกคนต้องว้าวนะตรงนี้นะคะคือมีอายุ150 ปีถึงแบบ200 ปีที่นี่คือ FV ค่ะที่นี่เนี่ยเราจะได้กินแบบพูดเลยก็เหมือนสปอยปะทุกพื้นที่ในที่นี้เป็นชิ้นงานของงานศิลปะค่ะต้องขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าของที่เนี่ยเนาะที่แบบรักเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในพื้นที่คือมันแบบอิ่มเอมนึกออกปะคุ้มค่าตื่นค่ะและแน่นอนค่ะเราเดินทางโดย Hertz แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันของ Hertz จบข้อมูลทุกอย่างอยู่ในนั้นส่วนลดก็เต็มเลยสำหรับคาเฟ่ลับตึกเก่าในกรุงเทพมหานครของเราที่นี่เนี่ยถ้าย้อนกลับไป127 ปีเนี่ยที่นี่คือโรงพิมพ์ที่แรกในประเทศไทยปัจจุบันนี้เรายังคงสภาพตึกในยุคนั้นที่เป็นสถาปัตยกรรมวิกตอเรียคลาสสิกในปีหน้าที่นี่จะถูกทำเป็นโรงแรมปัจจุบันนี้เป็นที่ตั้งของคาเฟ่ที่มีชื่อว่า Craftman เด็ดมากเรื่องของกาแฟเดี๋ยวเราจะมาชิมกันเนาะว่าเมนูกาแฟเป็นยังไงและเมนูอื่นเป็นยังไงกันบ้างเมนูที่เด็ดของที่นี่ที่แนะนำคือลาเต้เย็นเขาบอกว่านมเนี่ยเขาจะตีจนเนียนนุ่มฟูแล้วก็มันจะมีความหอมเครื่องเทศที่แบบเฉพาะตัวเดี๋ยวมาโตะจะมาชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะจริงค่ะคือแบบกลิ่นอบเชยกับกาแฟเนี่ยมันแบบเข้ากันรสสัมผัสแรกคือนมเนี่ยมันนุ่มแล้วมันก็แบบตามด้วยกาแฟและกลิ่นอบเชยมันฟุ้งอยู่ในปากจนถึงตอนนี้เลยแต่ว่าลาเต้เองเนี่ยเขาไม่ได้เด็ดเพียงแค่แบบลาเต้เย็นนะลาเต้ร้อนเขาก็แนะนำเช่นกันหอมมากเลยกาแฟดีมากชอบมากนมที่แบบนวลละมุนสุดๆแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้ดื่มกาแฟเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นเมนูซึ่งอันนี้คือเป็นเมนูที่แบบเยี่ยมยอดนะคือข้าวเหนียวมะม่วงเขาใช้ข้าวเหนียวมะม่วงเจ้าดังจากเสาชิงช้าเอามาทำเป็นเครื่องดื่มโดยที่บอกว่ามีการใส่แบบโซดาอะไรแบบนั้นเข้าไปเดี๋ยวมาชิมกันดูว่าเป็นยังไงคือแบบหอมมากใส่โซดาเข้าไปมันเป็นความแบบจี๊ดจ๊าดแบบมีความแบบซัมเมอร์แล้วก็ได้ความเป็นแบบเมนูขึ้นชื่อของไทยคือข้าวเหนียวมะม่วงอันนี้ก็คือเด็ดนี่คือแบบสวยใสมากใช้คำว่าสวยใสจริงๆเด็ดมากคือเขาบอกว่าเรื่องราวคือในยุคนั้นเนี่ยจะเริ่มมีการดื่มแบบแอลกอฮอล์แบบนี้เนาะซึ่งเขาบอกว่าเอาค็อกเทลเนี่ยนะมาสกัดส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยกรองผ่านนมจนกลั่นออกมาเป็นแบบนี้ก็คือใสสวยงามจริงๆมาชิมเหมือนเก๊กฮวยอะที่แบบเก๊กฮวยหมักมีเปรี้ยวนอกจากกาแฟที่ดีแล้วแบบเมนูค็อกเทลดีมากนะอันนี้แนะนำอันนี้คุณทอมมี่เราก็จะดื่มคุณทอมมี่นะทอมมี่เป็นมาเฟีย ขอซิก้าหน่อยนอกจากเครื่องดื่มแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเป็นสแน็คเนาะ
ที่แบบทานคู่กับเครื่องดื่มต่างๆที่นี่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องพายแต่ที่นี่เขาเรียกที่นี่ว่าปายในยุคประมาณรัชกาลที่6เนี่ยพายเนี่ยมันสะกดด้วยตัว P ใช่ไหมเขาก็คือเหมือนเป็นภาษาไทยคือปอปลาเขาก็เลยอ่านสิ่งนี้ว่าปายเพราะฉะนั้นใครที่มาที่นี่จะสั่งเมนูพายก็เรียกว่าป้ายก็จะได้ว่าเข้ากับที่นี่เทอร์รี่ทาร์ตโอ้ไส้คือแบบทะลักออกมาเลยอะอย่างนี้เลยอะ1 คำก็เพียงพอเราจะรู้ได้ว่าเขาเยี่ยมยอดขนาดไหนเป็นไงฮะอ๋อมันเป็นความนัวที่เกิดขึ้นจากแอลมอนด์แต่ว่าความมันของแอลมอนด์มาผสมกับความเปรี้ยวเลยทำให้แบบตัดความแหลมของเปรี้ยวลงได้เยี่ยมเลยต่อมาเมนูนี้คือเป็นเบสเซลเลอร์คือขายดีที่สุดระดับว่าต้องจองก่อนเพราะข้างบนเนี้ยคือครีมตรงนี้คือจะนุ่มมากสุดดั้งเดิมแป้งเนี่ยคือแบบมันนุ่มมากแล้วเหมือนกับตัวฟักทองเนี่ยมันแทรกซึมไปในอนูของทุกอย่างเลยแล้วครีมข้างบนเนี่ยมันทำให้แบบละมุนไปทั้งปากเลยอันนี้มันคือวอลนัทเนาะมันก็ต้องแน่นขนาดนี้แหละคือหนักมากคือแบบไม่ห่วงเลยอะแล้ววอลนัทคือแบบกรอบก็มีเป็นแบบลูกเกดอุ้ยนี่เยี่ยมมากเยี่ยมมากๆปลายไก่ของเรานะฮะพัดนางมาเลยละกันสูตรที่นี่เป็นไงเนื้อไก่ที่กัดไปแล้วยังรู้ว่าเป็นเนื้อกับครีมเนี่ยมันเป็นแบบครีมที่สัมผัสได้ถึงเนื้อไก่โอ้แล้วทานกับผักดองมันคือแบบยอดเยี่ยมเมนูต่างๆก็เยี่ยมยอดพิถีพิถันในวัตถุดิบและกับบรรยากาศคือมีความเป็นไทยผสมกับตะวันตกแล้วก็ได้ถูกนำเรื่องราวเข้ามาคือมันอินมากมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสัมผัสด้วยตาแล้วก็เครื่องดื่มที่กินเข้าไปในร่างกายเราเหมือนเราแบบได้อยู่ในยุคนั้นคลาสแมนนะคะกำลังจะย้ายไปอยู่ที่หนึ่งแต่ตึกนี้โรงพิมพ์เก่าแห่งนี้ยังคงอยู่แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็นโรงแรมหรือเวลาเดือนกว่าๆใครที่ดูเมกะเวฟคุ้มค่าตื่นบอกได้เลยว่าต้องมาคาเฟ่ลับในตึกเก่าที่กรุงเทพมหานครสำหรับที่นี่คือฮงเซียงกงที่นี่เราโตบอกได้เลยว่าคุ้มค่าตื่นไม่ผิดหวังแน่นอนจะบอกว่าที่เราเดินเข้ามาด้านนี้เนี่ยนะคะถ้าในอดีตนะตรงนี้คือหลังบ้านการสัญจรหลักของย่านตรงนี้จะเป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาพอเห็นตรงนี้คือทุกคนต้องว้าวนะโอ้โหที่นี่จะกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ยิ่งใหญ่มากคือทุกสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นของเก่าเพราะว่าชื่อที่นี่คืออะไรคะฮงเซียงกงพอมาถึงตรงนี้ก็จะเข้าสู่อีกโซนหนึ่งแล้วคือเดิมเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะคะข้างบนเนี้ยก็จะเป็นแกลเลอรี่แหละระเบียงที่เห็นเนี่ยนะคะแล้วก็เห็นอิฐที่เป็นนี่ไหมเขาเรียกอิฐบล็อกตรงนี้เป็นของเก่าจริงออกแบบดีไซน์ทุกอย่างด้วยตัวเองเพราะว่าพี่ปุ่นหรือว่าจะเป็นพี่ตุเนี่ยนะก็คือเหมือนกับว่ารู้จักของเก่าที่อยู่ในบ้านเป็นอย่างดีแล้วก็จะเข้าใจคุณค่าเป็นอย่างดีก็เลยออกแบบด้วยตัวเองแล้วก็เนี่ยออกมาสวยงามแบบนี้แล้วก็ไฮไลท์ตรงนี้เลยนี่กำแพงบ้านนี้และต้นไม้สองฝั่งนี้ตรงนี้เนี่ยพี่ปุ่นเล่าให้ฟังว่าต้องใช้รุกขกรคือมาจากรุกขชาตินะดูแลรักษาต้นไม้เก่าที่เขาอยู่ติดกับอาคารอยู่แล้วอะจะทำยังไงให้เขายังยั่งยืนอยู่โดยที่ไม่แบบไม่ล้มไม่โค่นเอากำแพงตึกอะไรทุกอย่างล้มลงมาผ่านมาเสร็จปุ๊บแล้วนี่เรามาถึงหน้าบ้านของแท้แล้วเราจะเห็นนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะลองจินตนาการว่าในอดีตเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเรือจะสัญจรค้าขายตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าหน้าบ้านซึ่งปัจจุบันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งของที่นี่เป็นโซนที่มีห้องแอร์มีเอาท์ดอร์ติดริมน้ำอันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะข้างในที่เห็นสีน้ำเงินไกลๆตรงนั้นเนี่ยนะคะก็เป็น private zone นะเป็นตึกเก่าคือจะเปิดแค่เป็นเคสที่สำคัญนะคะให้ขึ้นไปดูในจุดต่างๆได้นักโบราณคดีนักเรียนนักศึกษาแต่ว่าโดยใจจริงทั้งครอบครัวเนี่ยอยากให้นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่นะ
มีความสุขแล้วก็ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ครอบครัวของพี่ปุ่นนะคะ ได้รักษาบ้านเก่าพื้นที่เก่าแห่งนี้เอาไว้ที่เป็นชุมชนดั้งเดิมของคนจีน เรื่องราวต่อไปเป็นเรื่องของเราก็กินที่นี่จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันคุ้มค่าตื่นสุดๆมาเดิมกันที่ 2 เมนูดั้งเดิมเลยนะคะสำหรับที่นี่ก็คือปอเปี๊ยะกุ้งกับเกี๊ยวกุ้งเนาะน่ากินมากมาดูข้างในกันนะกุ้งเป็นตัวนุ่มหอมต่อมาอันนี้คือปอเปี๊ยะกุ้งเป็นของโปรดเรานะเป็นเมนูขึ้นชื่อได้ยินเสียงกรอบไหมอ่ะไม่ใช่กุ้งฝอยกุ้งเล็กกุ้งย่อยเด้อมาเป็นเนื้อเลยนะเมนูไทยมีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นลาบไก่บาร์บีคิวมาดูซิว่าเครื่องถึงไหมมาชิมกันดูนะคนไทยก็เผ็ดไม่ผิดหวังมากันที่เมนูแบบเด็ดๆของเราก็เมนูขึ้นชื่อของเมืองไทยอย่างพะแนงไก่นะคะแนะนำข้าวร้อนๆแล้วคลุกพะแนงไก่อย่างเดียวคือจบอร่อยมากกะทินัวหอมไก่พอดีคำทั้งของว่างและของที่หนักท้องเอาเป็นแบบว่ามาแล้วต้องอิ่มก็เยี่ยมยอดสปาเกตตี้กุ้งอารันต้ากุ้งก็ต้องมาด้วยนะไหนมาดูสิสำหรับชาวต่างชาติที่มาทานสปาเกตตี้จะเป็นไงนะเขาดีของเขาเยี่ยมยอดจริงแล้วก็จะมีแบบฟิลลิ่งญี่ปุ่นก็มานะจ๊ะข้าวไก่ทะเลยากินะไก่เป็นชิ้นๆอย่างนี้อิตาดากิมาสเป็ดผัดซอสหอมมากเลยอ่ะอร่อยจังอย่างเมนูบัวลอยน้ำขิงนี่เป็นเมนูที่ขึ้นชื่อในแบบของจีนเนาะหวานอ่อนๆอันนี้ชอบมากก็นี่ค่ะแล้วก็ตักกินได้นี่อร่อยมากหวานอ่อนอันนี้จะเป็นแบบว่าน้ำตาลจากช่อดอกมะพร้าวแล้วก็จะมีลูกตาลเชื่อมนะนี่ตึ๊ดหอมมะพร้าวแบบหอมมะพร้าวอ่ะเหมือนมะพร้าวเผาอ่ะหน้าตาเมนูน่ารักมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้คือทรัฟเฟิลกับไอศครีมแล้วก็ผลไม้ด้วยความที่แป้งของครัวซองอ่ะมันทำให้เลเยอร์ของตัวแป้งเนี่ยมันจะนุ่มแต่พอมาทำเป็นวาฟเฟิลอ่ะจะเรื่องแบบกรอบนอกนุ่มในนี่ the best ขอทานกับสตรอเบอรี่นะนี่จิ้มไอติมต้องสั่งอ่ะอร่อยมากคืออยากลองทานนิวยอร์กชีสเค้กอ่ะดูชีสมันแบบอะไรขนาดนั้นนะเขาก็จะมีเป็นสตรอเบอรี่ซอสกับคาราเมลนันอินนะเยี่ยมยอดไปเลยแครอทเค้กอร่อยค่ะหอมสุดหวานน้อยด้วยนะเอาเป็นว่าสำหรับเมนูอาหารของที่นี่มันจะเป็นอาหารหลักเครื่องดื่มรวมไปถึงขนมน้องตัวชอบนะก็คุ้มค่าตื่นเย็บคาเฟ่ลับในตึกเก่าย่านกรุงเทพมหานครอีกที่หนึ่งที่นี่คือ FV ค่ะคือต้องบอกว่าตอนที่น้าตนเลือกที่จะมาที่นี่ว่าเห็น FV เนี่ยจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นชื่อของตึกเนี้ย FV เป็นชื่อสำหรับร้านนี้ที่ตั้งขึ้นมาใหม่มาจาก Fruit แล้วก็ Vegetable ค่ะที่นี่เนี่ยเราจะได้กินแบบพูดเลยก็เหมือนสปอยปะพูดง่ายก็คือว่าใครที่ถามหาผักกับผลไม้อันนี้ดีกว่าแต่มีดีเทลมากกว่านั้นเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในดีกว่าพาชมอาหารขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติโดยอาจารย์ศรีสมรคงพันธ์แอบเปิดมาเราเจอโอ้นี่อาจารย์เขาเซ็นเอาไว้นะจงภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษช่วยกันอนุรักษ์และเผยแพร่ด้วยรักและมุมนี้นะที่ทุกคนจะได้เห็นนะเราเอาบ้านอีกหนึ่งหลังมาอยู่ในตึกเก่าย่านทรงวาดย่านนี้ก็จะเต็มไปด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ค่ะรวมทั้งตึกนี้ที่เห็นเนี่ยสีเขียวผนังเนี่ยนะคะก็คือเป็นผนังเดิมนะที่ยังเก็บเอาไว้บ้านหลังนี้เนี่ยไม้ทั้งหมดเป็นไม้เก่าบ้านเก่าคือไปเจอบ้านหลังนี้ที่มุกดาหาร
แล้วก็ซื้อบ้านทั้งหลังมาเอามาประกอบที่นี่การสร้างเห็นไหมคะว่าไม่มีตอกนะจะเป็นการสร้างแบบโบราณแต่ว่าจุดที่น้องตดชอบมากนี่พามาดูตรงนี้นี่เหมือนเป็นแกลเลอรี่เป็นแบบบานใหญ่ที่แบบนั่งมองภาพวาดของศิลปินที่มีชื่อเสียงพูดง่ายๆก็คือว่าเจ้าของที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นนักสะสมชอบงานศิลปะก็เลยเหมือนแกลเลอรี่เราก็เลยนั่งเทควิวภาพวาดที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของไทยเนาะแล้วตดคิดว่าตั้งแต่เราเปิดประตูเข้ามาที่เนี่ยทุกพื้นที่ในที่เนี้ยเป็นชิ้นงานของงานศิลปะค่ะต้องขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าของที่เนี่ยเนาะที่แบบรักเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในพื้นที่ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไทยอีสานหรือจะเป็นไทยจีนก็ตามแล้วก็ผสมผสานกันแบบลงตัวมากๆเดี๋ยวเรามาดูนะว่าหน้าตาขนมหน้าตาเครื่องดื่มจะเป็นยังไงเราจะได้ชิมอะไรแต่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วว่าขนมเมนูต่างๆเนี่ยเหมือนกับเราได้สืบทอดเมนูที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมเรื่องแบบอาหารการกินไปหาโต๊ะกินดีกว่าจะบอกว่านี้เป็นเมนูที่คือมันน่าทานหมดเลยเนาะแต่ว่าน้องตกก็เลยให้พี่กิ่งแนะนำมาว่าจะสั่งอะไรดีนี่หน้าตาเมนูนะอันนี้นี่ดอกลำดวนชีสเค้กก็ขนมดอกลำดวนอันนี้อ่ะอันนี้โสมนัสนะเบามากฟิลลิ่งเมอร์แรงจริงๆได้ยินเสียงไหมอุ้ยหอมหวานน้อยกรอบกรอบสัมปนีอันไหนดีน่ารักหนูเลยเอาใบไม้แล้วกันนุ่มนุ่มสุดละลายในปากอย่างนั้นเลยมานี่ขนมดอกลำดวนของเราโอ้คือหอมมากนะคะอร่อยมากกลมกล่อมหวานน้อยเค็มไปปลายอุ้ยเหนือชั้นมากทานกับชาแมลาบความหวานที่เกิดขึ้นนะคะเป็นความหวานที่เกิดขึ้นจากน้ำผึ้งป่าคือหอมปลายมันแปลกตรงที่ว่าความหอมของน้ำผึ้งเนี่ยไม่ได้ทำลายความเป็นบางอย่างที่เรารู้ได้เลยว่าต้องมาจากฟีลลิ่งชาแน่ๆอันนี้อยู่ตรงหน้าเราเกล็ดน้ำแข็งปลาแห้งแตงโมปลาแห้งเราเคยทานเอามาทำเป็นเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยไม่เคยทานปลาแห้งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยกลิ่นมันหอมแบบขึ้นมาข้างบนเลยใครที่อยากมาประเทศไทยแล้วอยากจะสั่งเมนูแล้วก็แบบถ่ายรูปว่าโอเคI'm in Bangkok Thailand เนี่ยแนะนำนะคะเมนูนี้เพราะว่าเมนูนี้เป็นแบบขนมไทยโบราณอะเฮ้ยหอมมากเกินไปแล้วอยากตักไอปลาแห้งกินอย่างเดียวแยกไปเลย The best เหมือนว่าแตงโมอยู่ในช่องฟรีซเอาออกมาคว้านจริงๆมันมีเกล็ดน้ำแข็งด้วยกบอยู่ในปากปลาแห้งเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปมันมี texture ใช่ไหมมันมีกรุบกรับอ่ะมันแทรกซึมเข้าไปอยู่ในส่วนของทั้งหมดแล้วมันก็เป็นละลายซึมผสมกันข้างในประทับใจข้ามแบบ level 10ชั่วโมงเนี่ยนะเดาเอานะเคยกินนานมากข้างในเนี่ยจะเป็นฟีลลิ่งแบบเหมือนแบบคล้ายๆฟีลลิ่งเขาเก็บปากเมาไหมโบบะมาข้างในคือเป็นฟิลลิ่งคล้ายๆข้าวเกรียบปากหม้อไส้ข้างในนะคะแต่ว่าจะมีความเผ็ดของพริกไทยมากกว่ามีความฟิลลิ่งของแบบของคาวมากกว่าหอมพริกไทยสุดแป้งข้างนอกนุ่มค่ะแนะนำนะอันนี้ลองทานกับน้ำลองกองนะคะอันนี้คือแบบ first time in my life เลยจริงครั้งแรกเลยสำหรับการแบบลองกองหรืออะไรก็ตามแต่มาเป็นน้ำปรากฏคือแบบเนื้อมันคลักมากคือเหมือนเอาลองกองอ่ะมาคั้นแล้วความหวานคือเกิดจากตัวลองกองแล้วมันหอมมากอันนี้เป็นเมนูที่แบบแอบไปส่องตอนที่ทำเพราะฉะนั้นก็จะเห็นทั้งขั้นตอนตั้งแต่ทีแรกเลยเนาะคือว่ามันน่าจะมีความแซ่บเนี่ยเพราะมันเป็นยำส้มโอใช่ไหมนี่ถูกเสิร์ฟอยู่ในความสวยงามแบบนี้จัดไปใบมะกรูดที่โรยเป็นนิดหน่อยก็ส่งผลกับรสชาติค่ะมะพร้าวคั่วหอมสุดเผ็ดอ่อนๆเผ็ดหน่อยนะคะแล้วก็ส้มโอมีความหวานเปรี้ยวกำลังดีเราอยากจะขอบคุณที่แบบโหที่นี่เยี่ยมยอดมากแล้วก็ยังได้ชิมเมนูต่างๆผ่านขั้นตอนการทำที่แบบ
เป็นกรรมวิธีโบราณ แล้วก็ได้แบบสนับสนุนผลไม้ผักต่างๆ ที่เราแบบคือมันแบบอิ่มเอมนึกออกปะคุ้มค่าตื่นค่ะ